ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda นะครับเป็น Honda Super Cup นะตัวโฉมใหม่นะครับตัวไฟหน้า LED นะครับตัวนี้นะครับวันนี้ติดตั้งกับรีโมทกันขโมยครับรุ่นรีโมทกุญแจ Vigo นะครับทรงกุญแจ Vigo นะครับคือติดตั้งเรียบร้อยครับจะรีวิวการใช้งานครับว่าใช้งานยังไงตรงไหนบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการล็อกครับนี่คือล็อกนะครับล็อกก็คือคนมาโดนรถเราขยับรถเราจะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรกเป็นการเตือนก่อนนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกโดนต่อเนื่องกันทีนี้ร้องยาวเลยนะครับในกรณีเราอยู่ใกล้เคียงตัวรถนะครับเราได้ยินเสียงรถร้องนะครับเราสามารถกดล็อกซ้ำไปที่เดิมได้ครับเพื่อให้เสียงเงียบได้ครับกันไม่ให้พูดรำคาญนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ที่รถครับไม่เกิน30 วินาทีครับเดี๋ยวเสียงจะเงียบไปเองครับโอเคครับหรือว่ากรณีเราไปจอดในห้างหรือสถานที่ที่เราหารถไม่เจอนะครับหรือว่าอยากเช็คสถานะรถเรานะครับเราสามารถกดปุ่มด้านขวาตรงนี้ครับปุ่มรูปกระดิ่งตรงนี้ครับกดเพื่อเป็นการค้นหารถได้นะครับกดมาร้อง1จังหวะครับแล้วเสียงจะเงียบไปเองนะครับโอเคนะครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับกุญแจไม่ต้องเสียบนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับแล้วก็คือสามารถขับขี่ได้เลยนะครับตามปกตินะครับโอเคครับดับเครื่องครับเครื่องดับครับอีกกรณีนึงครับกรณีนึงอีกคือครับการสตาร์ทด้วยกุญแจตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทนะครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับเสียงเครื่องดับเลยนะครับโอเคครับต่อไปอีกกรณีนึงหัวใจหลักเลยครับคือการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับเราล็อกไว้ครับคือกรณีเราถูกโจรกรรมก็คือสมมุติว่านี่เป็นกุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับมาแทงทำลายเบ้านะครับแล้วเปิดตำแหน่งอ่อนเมื่อไรนะครับรถจะร้องทันทีนะครับและไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับรถจะตัดระบบการสตาร์ทออกนะครับดูนะครับทำลายเบ้าแล้วเปิดอ่อนนะครับสมมุติว่าไม่มีกุญแจผีหรือเหล็กแหลมนะครับเปิดอ่อนครับรถร้องครับสตาร์ทไม่ได้ครับสตาร์ทไม่ติดครับติดกุญแจก็ไม่หยุดร้องครับจนกว่าจะมีการกดล็อกหรือว่ากดล็อกซ้ำไปที่เดิมครับเสียงถึงจะเงียบครับแต่ถ้าเรากรณีเราไม่ได้อยู่ที่ตัวรถครับเราแนะนำให้กดล็อกซ้ำไว้ที่เดิมเป็นการเพื่อเป็นการเช็คก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ตัวรถเรานะครับถ้าเป็นโจรหรือว่ามิจฉาชีพทำลายกุญแจเบ้าอยู่ถ้าไปปลดล็อกให้นี่การขโมยจะไม่ทำงานทันทีเลยนะครับโอเคครับอีกกรณีนึงครับกรณีเราลืมล็อกด้วยรีโมทการขโมยครับกรณีนี้ครับเมื่อถูกโจรกรรมหรือว่าถูกทำลายเบ้าเปิดรถสตาร์ทรถขึ้นมาครับกรณีนี้ไม่ได้ล็อกการขโมยไว้ครับคือครับจะไม่สามารถป้องกันได้ครับแต่ถ้าเรามองเห็นระยะทำการครับเราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยนะครับรถจะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับดูนะครับกดล็อกครับร้องก็ดับไปนะครับไปต่อไม่ได้นะครับติดกุญแจไม่ได้ร้องครับจนกว่าจะมีการปลดล็อกครับรถถึงจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับกับรีวิวการใช้งานครับรีโมทการขโมยครับติดตั้ง Honda Super Cup กับตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับตัวไฟหน้า LED ครับก็ในชุดก็จะมีโหมดให้2ตัวนะครับเป็นกุญแจ Vigo แบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้อีก1อันครับก็สำหรับสำรองให้1อันครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ